คาเซที่มีแม้แผ่นดินเป็นของตัวเองผมไม่มีทางให้มันสะเอิดขึ้นมาเทียบชั้นสนิทสนมกับลูกสาวเราได้หรอกมินทรายิ่งเราผูกพันกันเท่าไหร่การจากลาก็ไม่ต่างจากยาพิษสารไม่สนเราไม่ว่าเราจะเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ไหนสารก็จะทำให้ทุกนาทีเป็นเวลาที่มีค่าที่สุดมันจะเป็นความทรงจำที่สารจะเก็บรักษาไว้นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอโดนพ่อเขาเลยตบหน้าจะไปไหนแล้วไอ้คนพวกนั้นไม่มีเจ้าคนเดียวแต่เขาต้องดูถูกใครทั้งหมดและที่เจ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้กำลังดูถูกตัวเองเห็นผู้หญิงนี่กว่าชาติไอ้นี่เลยคุณแผ่นดินสิบไปสิบไปเอาเนี่ยสิบหายเจ้าทำบ้าลงไปฮะก็มันเป็นซาวินอะประเทศของเราลบกันอยู่ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคาเซกับซาวินทุกคนต้องเป็นศัตรูกันเจอตัวจริงสักทีค่ะแต่เขาไม่ใช่เพื่อนเขาเป็นคนที่มีบุญคุณต่อสาคนที่ทั้งชีวิตนี้สาจะไม่มีวันลืมเลยแต่ตอนนี้มันคงจบแล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นอะไรที่มันจบไปแล้วก็อย่าให้มันมาทำให้สาต้องเจ็บกันเลยนะมินดาสาตัดสินใจแล้วที่จะร่วมชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณใครทำสิ่งที่
าเซเราต่อสู้เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินเกิดเราจะสู้จนกว่าจะชนะและมีประเทศเป็นของเราเองชนมีสิทธิเสรีภาพต่างกับเราทุกอย่างเมื่อไหร่คาเซจะมีความสุขอย่างนั้นบ้างไอ้พวกคาเซมันทำให้เราไม่มีทางเลือกเราจะต้องระดมกำลังกำจัดพวกมันให้สิ้นซากสิ่งที่สำคัญที่สุดลูกของเราจะต้องเป็นผู้นำและเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งคาเซ่ข้าพยายามสูญเสียเขาเองนักรบคาเซ่ต้องไม่ตายนักรบคาเซ่ต้องไม่ตายต้องมีชีวิตอยู่เพื่อการคู่ชาติคาเซ่เราสายเลือดคาเซ่เราไม่ทำร้ายใครในฐานะผู้นำเจ้าต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้างและในฐานะเด็กเจ้าต้องเปิดใจรับความสนุกบ้างมือแว่แฮ ถึงข้าจะเกลียดที่หน้าเจ้ายังไงแต่ข้าก็ไม่เคยคิดว่ามีขนาดจะต้องตกไปเป็นของคนอื่นนอกจากข้ากับเจ้าข้าแค่อยากเห็นมีความสุขเราจะยอมตายเพื่อคาเซของเราขอพายกลับมานะถ้าทอลายมงคลมันจะนำชัยชนะจะสู้รบกับใครหน้าไหนก็ตามที่รุกรานแผ่นดินคาเซ่พวกเราทั้ง3คนจะร่วมกันกอบกู้ชาติคาเซ่ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งข้าขอเสนอให้นาคาเป็นผู้นำคนใหม่ข้ามองเห็นเงาของผู้พลายในตัวนาคา